มาตอบคำถามเนาะวันนี้มาตอบคำถามดีกว่าเนาะเราพูดมาทั้งวันแล้วเมื่อวานตั้งแต่เช้าเนี่ยยันเย็นเดี๋ยวให้ครูบาพักผ่อนว่านะเดี๋ยวให้ครูบาพักผ่อนนะหนูลาแล้วไปคนต่อไปก็ว่าเดี๋ยวให้ครูบาพักผ่อนตั้งแต่เช้าจนเย็นครูบาก็นั่งอยู่ที่เดิมเขาบอกว่าจะให้ครูบาพักผ่อนว่าอย่างนั้น ใครมาก็ว่าเดี๋ยวให้ครูบาพักผ่อนเดี๋ยวกลับแล้วให้ครูบาพักผ่อนว่าวันนี้ก็มาตอบคำถามนะใครมีคำถามก็เรามาสนทนากันคำถามมันจะเป็นประโยชน์ในสิ่งที่เราอยากรู้มากกว่านะดีกว่าให้ครูบาพูดไปเรื่อยถ้าเราถามปุ๊บจะตอบให้ถ้ารู้นะถ้าไม่รู้ก็จะบอกว่าไม่รู้จะไม่ด้นเดาในการตอบถ้าพอตอบได้ก็จะตอบพอเป็นประโยชน์อยู่บ้างทางบ้านก็เชิญถามมาถ้าไม่มีใครถามครูบาก็จะลงเวทีเลยง่ายดี มีไหมมีคำถามไหมมานั่งคุยกันพอเวลาเลิกไลฟ์ปุ๊บนี่คำถามเยอะเหลือเกินไม่รู้มาจากไหนแต่พอเวลาไลฟ์นี่ไม่มีคำถามถ้าเลิกไลฟ์ครูบาก็จะเลิกตอบคำถามเหมือนกันนะครับ บางคนมีคำถามเยอะแยะมากมายนะแต่พอมาเจอหน้ากันปุ๊บไม่รู้คำถามหายไปไหนแปลกเหมือนกันวันหลังก็จดไว้ มันต้องจดไว้วันหลังนี่จดไว้เลย จะถามครูบาเรื่องนี้แหละจดไว้วาคะมีคำถามค่ะลองฝึกสมาธิมาสักระยะหลังจากนั้นหลังจากนั่งแล้วตึงหน้าผากมากๆและแน่นหน้าอกค่ะอันนี้มันเป็นอาการของอะไรคะตึงก็ตึงเท่านั้นแล้ว เรามักจะเข้าไปเป็นอาการ นี่คือสิ่งที่เราเข้าใจผิด เรามักจะเข้าไปเป็นอาการที่มันแสดงขึ้นแต่สิ่งที่เราควรรู้จักคือ อาการที่มันเกิดขึ้นนั่นนะเห็นมันดับลงไหมเดี๋ยวมันเป็นเดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันเป็นเดี๋ยวมันหาย นี่คือสิ่งที่เราควรเรียนรู้ เราไม่ควรเข้าไปเป็นอาการนั้น เป็นผู้เฝ้าดูอาการนั้นเท่านั้น เหมือนเราเป็นผู้เล่นหมากรุกหมากฮอตเราไม่เข้าไปเป็นตัวหมากเบี้ยที่มันเดินอยู่นั้นเราเป็นผู้ดูไง เป็นผู้เล่นไง ดูมันอ่ะมันใครจะขยับไปไหนก็ดูมันอันนี้ขยับมานี่อันนี้ขยับมานี่แต่เราไม่เข้าไปเป็นหมากนั้นเราเป็นคนดูหมากอาการต่างๆก็ตามนะจะสงบหรือไม่สงบจะตึงนั่นตึงนี่เราก็เป็นเพียงแค่ผู้รับรู้เท่านั้นผู้ดูสภาวะที่มันเกิดขึ้นอย่าเข้าไปเป็นอาการต่างๆนั้นนะอีกหนึ่งคำถามค่ะที่ครูบาบอกว่าให้เจริญสติในรูปแบบด้วยอย่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งแต่โยมฝึกสติแค่ในระหว่างวันจะมีผลไหมคะเหตุน้อยผลน้อยเหตุมากผลมากเหตุพิเศษผลพิเศษเนี่ยคนเราไม่สามารถที่จะไม่หลับคือไม่พักผ่อนเลยเป็นไปไม่ได้การฝึกสติในรูปแบบจะเข้าไปสู่การพักผ่อนได้นะสร้างเหตุเท่าไหร่ผลก็เท่านั้นในรูปแบบนี่ขาดไม่ได้แม้แต่พระพุทธองค์เองท่านก็ทำในรูปแบบไม่งั้นท่านไม่นั่งสมาธินะนั่งคูบัลลังก์หลับตาท่านจะทำไมถูกไหม
ท่านฝึกหมดทั้งในรูปแบบและนอกรูปแบบ ระหว่างที่ท่านลืมตาท่านก็จะเดินสติอยู่ตลอดเวลา เป็นอยู่ด้วยลมหายใจ ระหว่างหลับตาท่านก็เป็นอยู่ด้วยลมหายใจ จะยืนเดินนั่งนอนนะทุกอิริยาบถต้องมีความเพียรอยู่ในนั้นนะอย่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งทำให้มันได้ทุกรูปแบบเลยอีกคำถามค่ะสมถะกรรมฐานเน้นอิทธิฤทธิวิปัสสนาคือหนทางไปนิพพานถูกต้องไหมครับ สมถะไม่ใช่เน้นอิทธิฤทธิ์นั่นคือความเข้าใจผิด สมถะเปรียบเสมือนการทำน้ำให้มันนิ่ง หรือการมุ่งเข้าไปสู่ความสงบนะกรรมฐานทุกกรรมฐานนะผลของมันคือความสงบเกิดขึ้นในใจนะหากความสงบไม่เกิดองค์ปัญญาไม่มีทางเกิดขึ้นมาได้ จะเป็นวิปัสสนึกนึกเอาคิดเอาคาดคะเนเอาแต่องค์ปัญญาจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อจิตสงบเท่านั้นหรือเรียกว่าหยุดคิดจึงเกิดปัญญานะจะเป็นสภาวะที่ไม่มีความคิดนึกเป็นวิสังขารเป็นสภาวะรับรู้ด้วยสภาวะนะไม่ต้องมีภาษาใดๆทั้งนั้นนะหากจิตไม่สงบไม่เกิดปัญญาสมถะจึงไม่ใช่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เป้าหมายของสมถะคือทำให้จิตรวมจิตสงบเปรียบเหมือนการทำน้ำให้มันนิ่งวิปัสสนาเปรียบเหมือนการเห็นเงาในน้ำนั้นถ้าน้ำไม่นิ่งชะโงกหน้าลงไปในบ่อน้ำนั้นมันจะเห็นอะไรไหมเงาในน้ำก็ไม่ชัดทีนี้ก็ด้นเดาเอาแหละคาดคะเนเอาว่าหน้าเราคงเป็นอย่างนี้หูอยู่อย่างนี้ตาเป็นอย่างนี้นะกลับไปที่ใครอยู่บ้านเนี่ยไปชะโงกหน้าในตุ่มดูนะไปชะโงกหน้าลงตรงที่มันมีน้ำแล้วเอามือฟาดน้ำให้มันกระเพื่อมแล้วดูซิว่ามันจะเห็นอะไรไหมแล้วประคับประคองให้น้ำมันนิ่งยิ่งน้ำมันนิ่งเท่าไหร่เงาในน้ำมันยิ่งจะชัดขึ้นเท่านั้นนะนี่ระหว่างสมถะและวิปัสสนาต่างกันแค่นี้แต่เป็นอันเดียวกันนะสมถะคือน้ำที่มันนิ่งลงมากเท่าไหร่นะความสงบมากเท่าไหร่เงาในน้ำหรือเรียกว่าวิปัสสนาจะปรากฏแจ้งขึ้นชัดมากทีนี้ก็เห็นความจริงตามความเป็นจริงเลยหน้าเราเป็นอย่างนี้หูอยู่งี้ตาอยู่นี่เห็นหมดไม่ต้องด้นเดาเหมือนส่องกระจกเลยเห็นหมดเลยนี่สมถะและวิปัสสนานะไม่ใช่ว่าเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรอกนะขอถามครูบาครับ ผม ผมพาแม่ไปบวชชีที่วัดบ่อน้ำพระอินทร์อยู่กับแฟนที่เป็นแม่ชีอยู่ ให้เขาไปนั่งดูลม แล้วผมไม่ได้อยู่ดูลมไม่ได้อยู่ดูแล ผมจะบาปไหม แสดงว่าเอามาแล้วใช่ไหม น่าจะค่ะน่าจะเอามาแล้ว มันไม่บาปหรอกแต่ไม่ใช่เอามาปล่อยนะ เขาต้องเต็มใจมานะต้องเข้าใจคำว่าบาปคืออะไรนะบาปคืออะไร บุญคืออะไรนะถามว่าบาปไหมไม่บาปหรอกนะบาปคือความไม่ดี ต้องเข้าใจเจตนาที่ไม่ดีนั้นเป็นบาปเป็นภัยเป็นอกุศลเจตนาที่ดีเป็นกุศลงั้นคนเอาลูกเอาหลานไปฝึกทหารไปฝึกให้เป็นคนดีไปฝึกให้มีความอดทนคงบาปกันหมดแล้วก็ไม่ได้อยู่ดูแลด้วยปล่อยให้ทางวัดเขาดูแลปล่อยให้ทางทหารเขาดูแลมันจะบาปได้ยังไงล่ะนะที่มันบาปคือสิ่งที่มันทำไม่ดีนั่นแหละที่มันบาปน่าจะรู้อยู่มั้งอะไรดีอะไรชั่วนะขนาดหมาอยู่วัดมันยังรู้เลยนะว่าใครดีกับมันแสดงว่ามันแยกดีแยกชั่วออกเหมือนกันนะหมานะใครไม่ดีกับมันก็รู้นะความดีความชั่วคนมันต้องรู้แหละนะมันไม่บาปหรอกนะถ้าอยากให้ดีก็มาบวชด้วยสิเนาะบวชมันหมดแล้วนะ ข
ขอ ขอสอบถามพระอาจารย์หน่อยเจ้าค่ะ ถ้าบวชชีก่อนเข้าพรรษาหากลาสิกขาก่อนออกพรรษาได้หรือเปล่าเจ้าคะ มันก็ไม่มีในพระวินัยนะแม่ชีนี่จะบวชตอนไหนก็บวชจะศึกตอนไหนก็ศึกกันแล้ว แต่คนแพ้ก็ศึกไปนะเข้าใจไหมคำว่าลาสิกขาหมายถึงผู้พ่ายแพ้ สมัยก่อนนี่เขาอับอายกันมากคนลาสิกขานะยุคก่อนนะเพราะเป็นผู้พ่ายแพ้ ใจที่ไม่มั่นคงศึกออกไปนี่เขาประจานกระจอกเขาว่าอย่างไรคนก็เลยไม่กล้าศึกกันเพราะกลัวกันจอกมันก็แปลตรงตัวในภาษาอยู่แล้วลาสิกขาผู้พ่ายแพ้ คือผู้ทนอยู่ไม่ได้แต่จะศึกไม่ศึกก็ช่างเถอะนะอย่างน้อยๆบวชเข้ามาวันหนึ่งมันก็ได้ทำความดีวันหนึ่งแหละได้มาดูใจตัวเองวันหนึ่งนะบวช2 วันมันก็ได้ทำความดี2 วัน มันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นแหละนะอยากบวชก็บวชอยากศึกก็ศึกนะงอนผัวก็มาบวชหายงอนก็กลับศึกออกไป อ้าวมันมีนะแม้งอนผัวไม่รักว่าอย่างนั้นหนีมาบวชพอผัวมาตามไม่กี่วันศึกมีอยู่วัดป่าบ่อน้ำไปยินนั่นแหละไม่ต้องพูดไกลหรอก อย่างนี้ก็มีนะคนที่มีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสาร ถึงจะสามารถอดทนอยู่ได้นะการบวชนี่มีหลายแบบนะแต่คนที่จะอยู่ได้ในเพศของนักบวชไม่ว่าเป็นพระหรือแม่ชี คือคนที่มีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสารเท่านั้นนะถึงจะอดทนฝืนอยู่ทนอยู่ไม่ยอมเชื่อความคิดตัวเองไม่ไหลไปกับอารมณ์ต่างๆนะเห็นว่าตอนบวชทำไมกูเป็นอย่างนี้ทำไมตอนอยากศึกกูเป็นอย่างนี้กูจะสู้กับมันนะบวชก็อารมณ์หนึ่งศึกก็อารมณ์หนึ่งมันทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมใจกูไม่นิ่งไม่เป็นกลางเลยนั่นมันต้องเห็นอย่างนั้นสู้กับตัวเองฟื้นตัวเองขัดจิตขัดใจตัวเองสินะส่วนจะผิดไม่ผิดมันไม่มีแม่ชีนะแม่ชีนี่เป็นฆราวาสที่มาถือศีลเท่านั้นนะเป็นฆราวาสเท่านั้นไม่ได้เป็นนักบวชอย่างที่นะภิกษุณีหรือพระภิกษุสงฆ์หรือสามเณรนะแต่แม่ชีเป็นเพียงแค่ฆราวาสโกนหัวนุ่งขาวห่มขาวมาถือศีลนะบางคนก็ศีล 5บางคนก็ศีล 8บางคนก็ศีล 10ก็แล้วแต่จะนับเอาถือเอานะบางคนถือ2 ข้อก็มี3 ข้อก็มีบางคนถือข้อเดียวก็มีนะคนถือข้อเดียวคือถือรักษาใจไม่ให้ทุกข์เท่านั้นเห็นไหมไม่ใช่ว่าเลือกเอาข้อใดข้อหนึ่งรักษาใจไม่ทุกข์แต่ครบทุกข้อคนถือศีลข้อเดียวเขาเรียกนะ สาธุค่ะ ขอกราบเรียนถามเจ้าค่ะ คือถ้ามีเรื่องทุกข์ใจไม่จำเป็นต้องให้เหตุผล ไม่จำเป็นต้องกล่อมจิต แต่ให้เข้ามาที่ฐานคือว่านั่งดูลมเท่านั้นถูกต้องไหมเจ้าคะถ้าทำอย่างนี้ได้ถือว่าเป็นม้าอาชาในเป็นผู้ฉลาดแต่ส่วนใหญ่มันทำไม่ได้เพราะมันต้องการเหตุผลสนับสนุนความเข้าใจมันนะแต่คนที่สามารถไม่เข้าไปเป็นเหตุไม่เข้าไปเป็นผลไม่เข้าไปอยู่ในคำถามไม่ต้องหาคำตอบกลับมาสู่ฐานเลยคือไม่สนใจอะไรทั้งนั้นใครจะเป็นจะตายไม่รู้น่ะกลับบ้านก่อนเข้าที่ปลอดภัยก่อนประเภทนี้เรียกว่าม้าอาชาในหรือผู้ที่ฉลาดมากนะส่วนใหญ่มันไม่ยอมไงถ้าไม่ได้เหตุผลที่มันพอใจมันไม่ยอมนะเหมือนครูบาเปรียบเทียบที่หลวงตาท่านพูดเรื่องคน2 คนนะเราลองพิจารณาดูว่าคนไหนมันเป็นคนฉลาดมีคน2 คนนะเดินไปด้วยกันนะได้กลิ่นเหม็นไอ้คนแรกสงสัยเลยกลิ่นอะไรวะนะอยากรู้นะเกิดความลังเลสงสัยอยากรู้นะอยากรู้ต้องได้รู้จึงพยายามสูดดมกลิ่นนั้นตามไปหาพอไปเจอต้นตอกลิ่นโอ้โหขี้รู้แล้วเหม็นขี้ยังไม่พอใจในคำตอบนั้นขี้ใครวะมันหาเรื่องลงไปอีกเพราะคิดดูว่าคนมันสงสัยไม่หยุดขี้ใครวะขี้ผู้หญิงหรือขี้ผู้ชายมันมาขี้ตอนไหนถ
ถามหาถึงเวลาขี้นะถึงต้องพิสูจน์ความแห้งของขี้ความเปียกของขี้ว่าขี้แห้งขนาดนี้ต้องวิจัยแล้วว่า มันผ่านอากาศไปกี่ชั่วโมง มันต้องพิสูจน์หา เป็นความละเอียด ใช่พอได้คำตอบจนมันพอใจแล้ว จนมันพอใจจนมันยอมรับแล้วว่า โอเค ฉันยอมรับแล้วว่าไอ้นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ ออกมาทีนี้นะค่อยออกมาโอ้โหนี่รู้แล้ว ที่มันเหม็นน่ะคืออะไรเหม็นขี้นี่เลยขี้ผู้หญิงด้วยทำไมมึงรู้ว่าขี้ผู้หญิงเยี่ยวมันอยู่ใกล้ขี้อะไรเงี้ย มันมีหลักวิทยาศาสตร์ของมันอยู่ อีกคนหนึ่งแค่ได้กลิ่นเหม็นมันแค่ไม่อยากได้กลิ่นเท่านั้นเองไม่ต้องสงสัยกูไม่ต้องคำถามกูไม่ต้องหาคำตอบแค่ต้องการเนี่ยไม่ต้องเหม็นก็พอแล้ว มันก็เดินหนีไปถูกไหมไอ้คนไหนคนฉลาดฮะระหว่างนั้นมันไปหาขี้เนี่ยเหม็นอยู่ไม่รู้เท่าไหร่ดมกลิ่นเหม็นคือคนที่พยายามหาคำตอบก็ทุกข์อยู่ตลอดเวลานะกับอีกคนนึงนี่มีความฉลาดมากแล้วนะแค่เห็นทุกข์ว่านี่เป็นภัยแล้วไม่ต้องไปหาหรอกมันก็คือภัยทุกข์ก็คือทุกข์จะไปหามันทำไมหลบเข้าฐานเห็นทุกข์ดับเห็นทุกข์เกิดเห็นทุกข์ดับเห็นทุกข์เกิดก็เห็นทุกข์เกิดในจิตดับในจิตเหม็นก็เหม็นที่เราหายเหม็นก็หายที่เราถูกไหมทุกข์ก็เหมือนกันก็เกิดในจิตแล้วก็ดับในจิตก็เกิดองค์ปัญญาขึ้นมาว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากจิตและดับที่จิตก็เพราะมีจิตจึงมีอารมณ์มันก็เห็นชัดลงไปในตามสติปัญญาของมันถูกไหมเนี่ยจะเอาอะไรอีกปัญญานี่คือคำว่าปัญญาไม่ใช่ต้องไปหาขี้หรอกว่าขี้ใครวางอยู่นั่นนี่แหละเข้าใจหรือยังใครมันฉลาดคนที่สามารถดึงกลับมาอยู่กับลมได้นั่นแหละม้าอาชาในฟังไว้ให้ดีนะไม่ต้องไปอยู่ในคำถามไม่ต้องไปหาคำตอบตัดเข้าลมเลยจบปัญหานะแล้วก็เฝ้าดูว่าทุกข์นั้นมันดับลงไปเท่านั้นเองนะกราบนมัสการครูบาครับคนที่ทำงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ถ้าทำอานาปานสติไปถึงจุดหนึ่งจะทำผลงานได้ดีขึ้นหรือคิดไม่ค่อยออกครับครูบาเป็นคนเรียนศิลปะนะแล้วครูบาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากนะคิดสร้างสรรค์ยังไงเราสามารถสร้างมโนภาพที่ไม่มีอยู่จริงให้มีขึ้นมาได้คือพูดจินตนาการเลิศนะเป็นพวกชอบจินตนาการนะพอฝึกอานาปานสติฝึกสมาธิมันไม่ทำหรอกงานพวกนั้นไม่รู้จะทำไปทำไมนะงั้นครูบาก็คงไปปั้นพระต่อแล้วล่ะนะครูบาคงกลับไปทำพระต่อนะเพราะครูบาฝึกได้แล้วนี่ครูบาคงสึกออกไปทำพระแล้วไปทำโรงงานต่อดีกว่าไปทำงานศิลปะต่อแต่ฝึกอานาปานสติมันจะประกอบไปด้วยปัญญารู้ว่าสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับตนแล้วรู้แล้วว่าสิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์กับตนมันจึงคัดสรรในสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่แท้จริงนะครูบาจึงขอตอบเลยว่ามันคิดไม่ได้อีกต่อไปนะขอโอกาสครับบุญนั่งสมาธิแผ่กุศลให้พ่อแม่เจ้ากรรมนายเวรได้ไหมครับจะเอาคำตอบแบบอนุบาลหรือมหาลัยทุกคำตอบค่ะถ้าตอบแบบอนุบาลก็โอ้โหการทำสมาธินี่นะบุญอานิสงส์ใหญ่หากจิตเรารวมสงบได้เราแผ่บุญออกไปให้ผู้ที่ล่วงลับนี่เป็นกุศลอย่างมากให้เราเพียรภาวนาเจริญในศีลสมาธิปัญญาตัวนี้ให้มากขึ้นนะนี่จะตอบแบบอนุบาลคือหลอกให้เขาทำสมาธิต่อไปถ้าตอบแบบมหาลัยล่ะบุญหรือบาปเป็นของตนแม้แต่พระพุทธองค์เองท่านก็ตรัสไว้ว่าเราตถาคตไม่สามารถแก้กรรมใครได้เราตถาคตไม่สามารถให้สติปัญญาใครได้เราตถาคตไม่สามารถสอนบุคคลที่ไม่มีวาสนาต่อเราได้นะชัดไหมท่านบอกเลยว่ามันให้กันไม่ได้
หนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียว บุญกุศลถ้ามันให้กันได้เดี๋ยวนี้มันมีตำรับตำรานี่นะว่านี่อุ้ยไปปิดนรกไปช่วยคนออกจากนรกเราบอกโหเก่งเกินพระพุทธเจ้าไปแล้วพระพุทธองค์เองท่านไม่เคยไปช่วยใครขึ้นจากนรกแม้แต่คนเดียวเพราะมันทำไม่ได้งั้นก็ขัดกับคำว่ากรรมเป็นของตนสิอะถ้ามันช่วยกันได้อะถ้ามันอุทิศบุญให้กันได้ก็อุทิศบาปให้กันได้แหละเอาถูกไหมพระโมคคัลลานะเป็นพระอรหันต์เป็นพระอัครสาวกของพระพุทธเจ้าแม่พ่อตัวเองเป็นมิจฉาทิฏฐินะไม่เคยให้ทานเลยนะพอสิ้นชีพปุ๊บตายไปเป็นเปรตพระโมคคัลลานะไปพบแม่นะไปพบแม่ตัวเองเห็นแม่ตัวเองนี่ทุกข์ทรมานเป็นเปรตหิวโหยพระโมคคัลลานะควักข้าวที่อยู่ในบาตรตนป้อนใส่บาตรแม่เป็นก้อนถ่านไฟทันทีเห็นไหมท่านจึงอย่างสลดสังเวชจึงมาเรียนถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมนั่นแหละเป็นเครื่องจำแนกสัตว์กรรมเป็นของตนไม่สามารถให้กันได้พระโมคคัลลานะยังให้ไม่ได้เลยนะถ้ามันให้กันได้นี่นะมันช่วยคนออกจากนรกได้มันช่วยคนที่ติดคุกติดตารางอย่างที่ช่วยแก้กรรมให้กันได้นี่นะพระอรหันต์สมัยพุทธกาลมันไปปิดนรกแล้วแห่กันไปเป็นขบวนปิดนรกเลยพระพุทธเจ้ายิ่งบารมีมากถูกไหมทำไมไม่ช่วยคนขึ้นจากนรกให้หมดเลยล่ะนะความเชื่อกับความจริงต่างกันมากอาศัยความเชื่อเพื่อเข้าถึงกรรมเป็นเรื่องของบุคคลเป็นเรื่องของตนนะที่ครูบาพูดนี่ครูบาอยากให้เห็นว่าตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เรากรรมเป็นของเราเราเป็นผู้รับผลกรรมนั้นไม่มีใครมาอุทิศให้กันได้มันจึงแผ่ให้กันไม่ได้เว้นแม่เราจะเป็นเปรตเท่านั้นเปรตจำพวกเดียวนะเปรตที่อยู่ใกล้มนุษย์ที่สุดประหนึ่งว่าคนที่ติดคุกติดตารางแล้วใกล้จะพ้นโทษนะเหมือนคนที่ใส่ไอ้สายรัดข้อเท้าอ่ะนะแค่คุมประพฤติเท่านั้นนะยังสามารถพาไปเที่ยวเยี่ยมให้อาหารได้แต่ยังอยู่ในการคุมประพฤติอยู่ประหนึ่งงั้นแหละนะเราจึงจะสามารถแผ่กุศลและบุคคลที่เป็นเปรตชนิดนี้ก็รับผลบุญได้เพียงเล็กน้อยนะรับผลบุญได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นพระพุทธองค์ท่านแสดงไว้อย่างนี้และความจริงก็เป็นอย่างนี้ครูบาถึงรู้สึกว่าครูบาไม่มีบุญให้ใครไม่มีเมื่อก่อนครูบารู้สึกว่าครูบามีบุญให้ใครเวลาทำอะไรก็แผ่บุญกุศลแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีบุญให้เพราะเราเข้าใจความจริงแล้วว่ากรรมนั้นเป็นของตนแล้วครับนี่คือรับส่วนบุญของญาติตัวเองใช่ไหมฮะหมายถึงไอ้ที่ว่าเปรตรับส่วนบุญนี่คือจะต้องใครก็ตามที่อุทิศไปให้ใช่เราแผ่ออกไปใครที่เป็นเปรตชนิดนี้รับได้หมดไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นญาติเพราะทุกคนเป็นญาติกันทุกชีวิตทุกสรรพสิ่งเป็นญาติทั้งนั้นแต่จะพูดในญาติพระพุทธองค์บอกว่าไม่เคยมีใครที่ไม่เกิดเป็นพ่อแม่ลูกกันเลยแม้แต่มิตรและศัตรูเพราะจิตวิญญาณมันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพนี้จนไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแล้วนะเพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ในฐานะที่รับได้หมดประหนึ่งว่าต้นไม้อยู่ในฐานะที่รับแสงแดดได้นะและแม่น้ำได้หากมีแม่น้ำป่าโปรยลงไปฝนตกลงไปต้นไม้นั้นก็รับได้ทันทีเว้นแต่ว่าต้นไม้นะที่ไม่ได้อยู่ในสถานะที่พร้อมจะรับจึงรับไม่ได้เข้าใจไหมครูบาก้าบอกเลยว่าอุทิศให้กันไม่ได้หรอกนะเพราะฉะนั้นทำเอาอยากได้อะไรทำเอานะมันแก้กันไม่ได้มันให้กันไม่ได้จะพูดยังไงถ้าพูดอย่างนี้ก็เริ่มนะขัดกับความเชื่อเราแล้วนะเพราะเราเคยเชื่อมาอย่างนี้ไงนะหรือนั่งอยู่นี่มีใครรู้สึกว่าได้บุญบ้างอ่ะรู้สึกว่าโอ้โหมีคนแผ่บุญกุศลให้เรามีไหมนะก็ไม่มีจะยกตัวอย่างง่ายๆนะ
อาหารของมนุษย์ก็เป็นอาหารมนุษย์อาหารเทวดาก็เป็นอาหารเทวดาอาหารมนุษย์จะไปใช้ในภพเทวดาไม่ได้เพราะฉะนั้นความเชื่อที่บอกว่าทำอันนี้เราจะได้กินอันนั้นทำอันนี้เราจะไปได้กินอันนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิพระพุทธองค์ไม่เคยสอนไปงัดมาในตำรับตำราไหนที่ว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าถวายสิ่งนี้เราจะได้สิ่งนี้แล้วศาสนาพุทธมันจะต่างจากศาสนาอื่นยังไงเดี๋ยวนี้ก็สอนกันจังถวายนี่ถวายที่นี่จะมีวิมานรออยู่บนฟ้านะมีปราสาทแก้วพระราชวังที่นี่คนก็หลงเชื่อนะหลงว่าทำถวายที่นี้แล้วจะได้นั่นได้นี่มันเหมือนเอาที่มาแลกเอานะสัมปทานเอาสวรรค์นะแล้วศาสนาอื่นเขาก็สอนกันอย่างนั้นนะแล้วมีเยอะด้วยนะเดี๋ยวนี้มีเยอะด้วยนะนี่เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ใช่สัมมาทิฏฐิเป็นความเห็นที่ผิดพระพุทธองค์สอนให้ทานเพื่อสละออกซึ่งความโลภที่มีในใจตนทานเพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่นท่านไม่ได้ทานให้เอาสวรรค์ท่านไม่ได้ทานให้เอานั่นเอานี่ให้ก็คือให้เพื่ออาศัยกิริยาในการให้นั้นแลกมาซึ่งความยินดีใจใจเบาใจปีติเหมือนเราอาศัยตาที่เห็นดอกไม้แล้วเกิดความพอใจยินดีขึ้นมาทั้งที่ไม่ได้สัมผัสดอกไม้เลยแต่ความรู้สึกข้างในนี่มันได้เราอาศัยการให้ออกทานออกนะทั้งที่เราไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะเขาไม่ได้ให้กลับมาเลยเอามาให้พระนี่พระไม่ได้ให้อะไรกลับเลยนะแถมกินหมดด้วยซ้ำแต่เราได้อะไรข้างในนี่มันรู้สึกอิ่มนั่นคือสิ่งที่ได้ทำปุ๊บได้ปั๊บนะได้เลยเดี๋ยวนี้สอนกันหนุนอุ้ยถวายที่นะจะได้วิมานชั้นนี้ชั้นนี้นะหนักเข้านะเริ่มสร้างขึ้นมาแล้วนะวัตถุนี้นะจะทำให้ร่ำรวยนู่นมันทานเสริมกิเลสเสริมตัณหาทั้งนั้นน่ะทานเพื่อเพิ่มตัณหาไม่ได้ละตัณหาเลยถูกไหมทานเพื่อเป็นอัตตาเป็นเมืองขึ้นมาเป็นสิ่งเราไม่รู้จะพูดยังไงนะคนที่พอมีปัญญาอยู่บ้างจะเข้าใจนะคนที่มีวาสนามีปัญญาที่จะพ้นออกมาจากความเชื่อสิ่งเหล่านี้ส่วนใครจะเชื่อก็แล้วแต่ใครจะเชื่ออยู่ก็แล้วแต่เป็นทานเอาสวรรค์เอาอะไรพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนนะท่านพูดถึงสวรรค์และท่านชี้ถึงโทษของสวรรค์ด้วยพระองค์นะท่านกล่าวถึงสวรรค์ก็จริงอยู่ว่าสวรรค์นี้คนมาทำในสวรรค์ได้สวรรค์ชั้นนี้นะสวรรค์ชั้นนี้ทำเหตุใดมาถึงได้สวรรค์ชั้นนี้และท่านกล่าวถึงโทษของสวรรค์แต่ละชั้นด้วยแม้แต่พรหมท่านก็กล่าวถึงว่าแม้แต่พรหมนี้ก็ยังมีโทษมีภัยอยู่ล่วงจากพรหมมาตกไปสู่อบายภูมิไปสู่นรกไปสู่เปรตวิสัยก็มีท่านกล่าวถึงขนาดนั้นแล้วคนยังแสวงหาอยากได้อยู่เหรอของพวกนี้ท่านบอกว่าของที่จะแอบอิงอาศัยได้มีเพียงอย่างเดียวคือเข้าสู่ความเป็นอิสระหรือเรียกว่านิพพานนะสิ่งที่พระพุทธเจ้าประกาศสูงสุดคือความเป็นอิสระนะอยู่เหนือวัฏฏะวังวนของภพทั้ง31ภพนี่ภพไหนมันก็ทุกข์นะจะเกิดเป็นภพไหนมันก็ทุกข์ในเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วด้วยความไม่รู้ทำยังไงมันถึงจะพาตัวเองนี่รอดออกไปได้นี่ต่างหากที่พระพุทธองค์แสดงไว้ท่านแสดงถึงสวรรค์ก็จริงแต่ท่านกล่าวโทษสวรรค์ด้วยท่านไม่ได้สอนให้เอาสวรรค์เลยซ้ำไปไม่มีแต่เดี๋ยวนี้ก็สอนกันจังเคลือบไปสวรรค์สอนกันให้ไปสวรรค์ไปนั่นไปนี่นะนู่นมีฮอดข้าวโพดสวรรค์นะไปนู่นนะมีฮอดดอกไม้สวรรค์ดอกบัวสวรรค์อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าจูงควายมากราบก็จะกราบคนละเพศควาย3 ขาก็กราบควายพิการนะเอามาควาย2 หัวมันพิการกราบอัศจรรย์ควาย2 หัวอยู่ไม่กี่วันมันก็ตายขนาดตัวมันยังเอาไม่รอดเลยมัน
มันพิเศษตรงไหนแล้ววะเหมือนมันมีคนเอาเขี้ยวหมูป่าไว้มาอวดเรานะแล้วว่า เขาว่าเขี้ยวนี้ขังนะวะมาหาแล้วว่าห้วยแล้วเอาอะไรไปยิงหมูมาวะเนาะไม่รู้จะพูดอะไรเนาะอย่างเดียวมันเยอะนะเครื่องรางของขลังนี่นะมีคนหนึ่งโอ้โหเอาเขี้ยวเสือมาอวดเรานะเอาหนังเสือมาอวดเราครูบานี่ของหลวงพ่อนะหลวงพ่อนี่รู้ด้วยว่าของหลวงพ่อไหนแต่ครูบาไม่เอ่ยแล้วกันเอามาอวดว่านี่ขังมหาอุดอย่างนั้นอย่างนี้นะเราก็เลยว่าครูบาก็เลยหยิบมีดกรีดถุงมีดกรีดกรีดถุงเวลาพระใช้น่ะไอ้พวกมีดพับขอลองหน่อยนะว่าอุ้ยไม่ได้ลองไม่ได้ครูบา ถือว่าลบหลู่ว่าอย่างนั้นอ้าวก็ในเมื่อมันเหนียวจริงมันต้องลองได้สิถูกไหมถ้ามันเหนียวจริงเราก็อยากว่าแล้วไอ้เสือที่ว่ามันเหนียวนี่เขาไปเอามาได้ยังไงวะที่ว่ามันหนังเหนียวไปเอาหนังเสือมาได้ยังไงมึงเอาอะไรตัดเอาว่าความเชื่อไงก็คือความงมงายนะมนุษย์ตาบอกไอ้กูอยากให้พวกพระขังหรือว่าพวกหมอขังหมอนังเหนียวนี่ไปอยู่ยูเครนจังเลยมันคงรวยมากเลยคุณไปเปิดแผงขายพระไม่ต้องขายเสื้อก่อนขายพระรุ่นยิงไม่ออกมันยิ่งกว่าเสื้อก่ออีกนะเสื้อก่อนนี่ยิงยังเจ็บใช่ไหมอันนี้ยิงไม่ออกเลยโอ้ยใส่พระอันเดียวพอแล้วมองความจริงหน่อยนะเขาเรียกอะไรไสยศาสตร์ชัดเจนมากหลวงตาท่านพูดชัดเจนเลยว่าไสยศาสตร์นี่คืออะไรเห็นรู้จักพระไสยญาติไหมพระนอนพระหลับปางนอนพระไสยญาติปางไสยญาติไสยะแปลว่าหลับหลงหลับไหลไม่ตื่นคือไม่รู้แหละไสยศาสตร์คือศาสตร์ของผู้หลับอยู่ตรงตัวมากพุทธศาสตร์หลวงตาก็บอกชัดว่าเป็นศาสตร์แห่งผู้ตื่นพุทธะแปลว่าผู้ตื่นศาสตร์แห่งผู้มีปัญญาจะเอาไสยศาสตร์ของผู้หลับหรือผู้มีปัญญาล่ะมันก็ชัดอยู่แล้วแล้วไสยศาสตร์กับพุทธศาสตร์นี่ต่างกันอย่าเอามาเป็นอันเดียวกันคนละเรื่องอันนึงหลับอันนึงตื่นมันคนละอย่างกันอยู่แล้วถูกไหมเนี่ยเอาพระเครื่องมาเป็นไสยศาสตร์นี่บอกโอ้พุทธคุณอย่างนั้นพุทธคุณอย่างนี้มหาอุดอย่างนั้นมหาอุดอย่างนี้พอขอลองปืนกันไม่กล้าหรอกจริงไหมเอาไปแขวนคอไก่ยิงหนุนทำไมมันไม่ยิงตัวเองเลยเราว่าจะได้ลองดูไงเนี่ยจริงก็ยิงตัวเองดูครูบาเคยลองบ้างไหมครับเคยครูบานี่ยิงมาไม่รู้จริงครูบาชอบมากเลยนะยิงลูกกระสุนติดทุกองค์จนพ่อห้ามอย่าไปยิงพระพ่อห้ามนะอย่างนั้นครูบาอาจารย์ท่านว่าพ่อบอกนั่นครูบาอาจารย์นะอย่าไปยิงนะแล้วก็ที่ครูบาเลิกยิงเพราะอะไรรู้ไหมเรากำลังจะยิงหลวงปู่ฟั่นเลยวันนั้นน่ะหลวงปู่ฟั่นเกือบโดนเรายิงแล้วหลวงปู่แหวนนี่โดนเรายิงเรียบร้อยแล้วลูกกระสุนคาเลยนะพระองค์ไหนที่ว่าดังๆในเมืองไทยนี่องค์ละ20,000 30,000เนี่ยนะเขาบูชากันมามันยิงกันวางหลวงครูบานัสนี่3 องค์ 4 องค์เอามาให้เรายิงปิวหายเลยออกทุกนัดทีนี้เรากำลังจะยิงหลวงปู่ฟั่นวันนั้นก็ลองหยิบมาดูกูกำลังทำอะไรอยู่วะถามตัวเองมันกำลังหาอะไรอยู่กันตายเนี่ยหาความศักดิ์สิทธิ์หาบิณิหารเพื่ออะไรเพื่อกันตายหลวงปู่ฟั่น
อยู่ในเหรียญนี้ก็ตายแล้ว คนที่อยู่ในเหรียญยังตายเลย มันกันได้จริงเหรอ นั่นหลวงปู่ฟั่นก็ยังตายเลยนะกูบ้าแล้วโอ้โหนี่กูบ้าแล้วกูกำลังหาในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ตั้งแต่วันนั้นมาเลิกยิงนะแต่ครูบาแขวนพระเหมือนเดิมนะแต่ครูบาแขวนด้วยเจตนาต่างกันไปแขวนต่างกัน เมื่อก่อนแขวนนี่มหาอุดแต่เป็นจีบสาวต้องแขวนขุนแผนพ่อให้ขุนแผนมาอันหนึ่งบอกอุ้ยนี่ขุนแผนก็นี่แหละนี่ขุนแผนนี่เลยมาจากวัดอะไรอยู่หนองบัวซอคักก็ว่าขุนแผนนี่ก็แขวนไปหนูเพิ่มความมั่นใจ แต่มันช่วยได้จริงๆนะขุนแผนบ้านกลางครับดังมันมั่นใจกูมีขุนแผน แล้วการพูดการจาเราก็มั่นใจไงมั่นใจเลยแหละมันเสริมความมั่นใจเท่านั้นเองมันไม่อายมันกล้าใช่มันมีความกล้า ซึ่งไม่แขวนนี่ไม่กล้าหรอกแต่พอแขวนไปกล้าเลยกล้าคุยกล้าพูดนะแล้วก็ตอนนั้นก็เราโอ้โหมันก็น่าขำอยู่นะนี่แหละนี่ความหลงความงมงายครูบาครับแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วที่ครูบาอาจารย์สร้างก็สร้างเพื่ออะไรครับครูบาอาจารย์สร้างขึ้นมานะเพื่อให้เป็นสมมุตินะเหมือนกับนะหนึ่งละอย่างน้อยๆนะคนที่ยังไม่มีปัญญานะจะทำความชั่วพอได้ยินเสียงพระอยู่คอตัวเองสั่นเนี่ยก้องแรงนี่เฮ้ยเรามากับพระนะเชื่อไหมว่าถ้าแขวนพระนี่ไม่กล้าทำความชั่วหรอกครูบาแขวนพระนี่จะเข้าห้องน้ำจะอะไรนี่ครูบาละอายมากเลยละอายมากแม้แต่พระที่อยู่หัวที่นอนนี่นะกำลังจะเสพสมกันนี่กับผู้หญิงนี่นะโอ้โหไม่กล้าไม่ได้ต้องเอาพระไปเก็บไว้ห้องพระก่อนอายพระเห็นไหมมันมีความละอายเนี่ยมันมีความละอายอยู่ในนั้นเวลาเราจะทำความชั่วเนี่ยแค่กำดูพระอยู่ในคอนี่มันยังพอระลึกถึงคุณธรรมขึ้นมาอยู่บ้างระลึกถึงคุณงามความดีระลึกถึงครูบาอาจารย์อยู่บ้างอย่างคนแขวนหลวงตาเนี่ยถ้าทุกข์ขึ้นมาเนี่ยกำพระอยู่ในคอที่หลวงตาให้นี่ระลึกถึงหลวงตาก็ได้สติขึ้นมาบ้างไม่มากก็น้อยนี่คือประโยชน์ในการแขวนพระแขวนได้หมดถ้าแขวนอย่างนี้แขวนได้เลยเพื่ออะไรเพื่อเป็นเครื่องระลึกอย่างนี้น้อยมันก็เป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจนะท่านแขวนอย่างนี้แขวนพระหรือจะแขวนเป็นศิลปะในความชอบก็แล้วแต่พระนี่สวยเว้ยชอบเหมือนงานศิลปะก็แขวนไปสิได้หมดนั่นแหละแต่อย่าแขวนด้วยความงมงายแขวนแล้วมันต้องได้ประโยชน์นะจากคุณชาลีชัยชนะครับพอดีเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการอุทิศบุญครับพอดีเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการอุทิศบุญนะครับคุณชาลีถามมาว่าถ้างั้นที่พระคุณเจ้าท่านบอกญาติโยมว่าบุญที่อาตมาได้ทำดีแล้วขอแบ่งปันให้ศรัทธาญาติโยมได้รับบุญนั้นด้วยอันนี้คืออย่างไรเจ้าข้าเมตตาให้ความก็เป็นเจตนาดีของท่านไงนะท่านทำดีแล้วนะท่านมีเจตนาดีที่เอื้อเฟื้อกับทุกคนนะโดยเบื้องต้นเป็นอย่างนี้โยมบุญกุศลที่อาตมาได้ทำนี้ก็ขอให้โยมได้อนุโมทนาด้วยนะหรือเรียกว่ายินดีกับอาตมานะคืออาตมาทำดีเหมือนเราเห็นคนไปทำความดีแล้วเรารู้สึกยินดีด้วยสาธุนี่คือสิ่งที่เราจะได้แต่พระองค์นั้นไม่สามารถอุทิศได้หรอกถ้าจะมาอุทิศให้แบบให้โยมร่ำรวยขึ้นนะให้โยมไม่มีโรคไม่มีภัยนะให้โยมได้มรรคผลนิพพานนะไม่มีทางหรอกเป็นไปไม่ได้นะไม่มีทางแต่ทำให้ใจดีขึ้นได้ใจดีขึ้นได้แน่นอนแค่คนพูดดีๆด้วยนะอย่างวันนี้นี่นะอย่างมีครั้งหนึ่งมีโยมเคยมาถามครูบาเรื่อง
เรื่องการทำแท้งนะเขามาถามครูบาเรื่องการทำแท้งว่าเขาเคยทำผิดพลาดไปเขาเคยทำแท้งนะแล้วเขารู้สึกว่าเขารู้สึกผิดอยู่ตลอดเลยเขาทุกข์เวลาเขานึกถึงลูกนึกถึงสิ่งที่เขาทำนะเขาควรจะแก้ยังไงกรรมนี้มันจะแก้ได้ไหมเราได้บอกว่าให้มีสตินะหนึ่งให้มีสตินะสองทำความดีเข้าหนุนใจนะเอาความดีนี่เข้าหนุนใจในเมื่อใจมันไม่ดีก็เอาความดีเข้าไปหนุนมันนะให้มันระลึกถึงแต่สิ่งดีๆนะสามนะไอความคิดเก่าๆนะที่มันเสียไปแล้วนะปล่อยมันผ่านไปเหมือนอาหารที่มันบูดแล้วอย่าเอามากินนะคือหยุดคิดเรื่องนั้นฝึกหยุดคิดให้ได้นะครูบาก็เลยพูดย้ำลงไปว่ากรรมนี้เดี๋ยวครูบาจะเป็นคนรับไว้ให้ความหมายในนั้นไม่ใช่ว่าครูบาต้องรับผลกรรมของเขาแต่ครูบาพูดให้เกิดความรู้สึกที่ดีเพื่อให้ใจไม่ได้ไปคล้องกับสิ่งนั้นนะเพราะครูบาไม่สามารถแก้กรรมให้ใครได้แต่ครูบาสามารถพูดให้เขาสบายใจขึ้นได้เหมือนพูดให้กำลังใจกันให้กำลังใจเพื่อให้ใจมันดีในพื้นฐานและให้เขาได้มีกำลังใจอาศัยความดีที่ใจมันดีนั้นทำความดีต่อความดีต่อไปไม่ใช่ว่าสิ่งที่ครูบาแสดงว่าครูบาจะเป็นคนรับกรรมแทนเหมือนโยนหนี้ไหมครูบาใช้แทนนี่มันให้กันอย่างนั้นไม่ได้ครูบาก็ได้ให้กำลังใจเห็นไหมถ้าใครบอกว่าจะไปแก้กรรมให้คนนั้นคนนี้ได้มึงระวังให้ดีนะมึงบ้าแล้วโอ้ยครูบาครับถ้าแก้กรรมให้คนอื่นได้ผมว่าแก้ความโง่ตัวเองให้ได้ก่อนดีกว่าใช่หลวงตาพูดนะครับคำนี้ไม่ใช่ผมมันแก้กรรมให้ใครได้เรานะและลูกศิษย์หลวงตาฟังให้ดีนะลูกศิษย์ครูบาฟังให้ดีอย่าปัญญาอ่อนนะอย่าอาศัยครูบาหากินนะอย่าอาศัยครูบาอาจารย์หากินอย่าปัญญาอ่อนอย่าคิดนะว่าไปแก้กรรมคนนั้นคนนี้ได้เลิกนะใครทำอย่างนี้ใครที่เป็นลูกศิษย์พระสิ้นคิดเพราะมันผิดกับคำสอนของพระพุทธเจ้านะเลิกให้หมดนะมันแก้ให้กันไม่ได้ให้ได้แต่กำลังใจเท่านั้นนะถ้าใครเป็นอย่างนี้เลิกซะครูบาขอเตือนไว้มันจะหลงไปไกลกว่านี้นะจากคุณสิงห์ทองครับต่อประเด็นนะครับขอโอกาสครับถ้าอุทิศบุญให้กันไม่ได้แล้วพระยะถาโยมกรวดน้ำได้ไหมครับคำว่ายะถาคืออะไรไปแปลความหมายของยะถาสัมพีให้ดีนะกวดก็กวดไปเนี่ยประเพณีบุญมันอยู่ที่การกวดน้ำเหรอหรือไม่กวดน้ำไม่ได้บุญเหรอฮะจริงไหมจะยะถาจะกวดไม่กวดมันไม่เกี่ยวนะมันไม่เกี่ยวนะจะกวดหรือไม่กวดมันไม่ได้เกี่ยวกับบุญจะได้บุญหรือไม่ได้บุญนะแต่อาศัยกิริยาในการกวดน้ำนั้นเพื่อรวมกำลังจิตให้จิตสงบสิ่งที่ได้นี่ฟังให้ดีอาศัยการได้ยินเสียงน้ำที่มันไหลลินเพ่งจ้องมีอารมณ์จดจ้องอยู่กับน้ำนั้นจิตนี้จะมีกำลังขึ้นมาพอจิตนี้มีกำลังขึ้นมาจิตนั้นดีขึ้นมาเห็นไหมพอใจนี้ที่มันดีปุ๊บมันจะหนุนสติขึ้นมาหนุนปัญญาขึ้นมาเพราะอาศัยการหยาดน้ำจึงมีสติขึ้นมามันจะไปอุทิศได้กันยังไงเดี๋ยวนี้มันผิดไปไกลแล้วมันเอาพามาเป็นพุทธบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ขออุทิศให้แด่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายบิดามารดาของข้าพเจ้าผู้ล่วงลับไปแล้วชื่อนั้นชื่อนี้ก็ไล่ไปนะให้อินพรหมยมยักษ์นาคงนาคาธิบดีไล่ไปแล้วแต่มันจะนึกได้
ทั่วทุกสากลทั่วสารทิศจักรวาลผู้ใดได้ยินเสียงนี้ก็ขอให้มารับผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ด้วยเถิดจริงไหมฮะแผ่เมตตาเหมือนว่า อุทิศบุญเหมือนว่านะพอมีคนมาด่าพวกเมตตาเขาไม่ได้แน่จะแผ่กันจังเลยนะแผ่กันจังเลยเพราะเขามาว่าให้นี่แหละเมตตาเขาไม่ได้นั่นเหรอเมตตาที่มันฝึกมันซ้อมกันนะพอนั่งสมาธิสวดมนต์เสร็จเอาละแผ่เมตตาแผ่เป็นบาลีพออธิษฐานด้วยคำว่าอธิษฐานต้องเข้าใจผิดนะอธิษฐานชาวพุทธเราฟังให้ดีนะคำว่าอธิษฐานไม่ใช่อ้อนวอนขอแต่คือความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยวเจตนาตั้งใจมั่นเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านอธิษฐานก่อนวันที่ท่านจะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าก่อนที่ท่านจะก้าวขาขึ้นไปนั่งคูบัลลังก์บนต้นศรีมหาโพธิ์นั้นตัวใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นั้นหากเราไม่บรรลุซึ่งคุณวิเศษเป็นพุทธะต่อให้กายเราเหือดแห้งเลือดจะไหลสิ้นจนหยดสุดท้ายเราจะไม่ขอลุกจากบัลลังก์นี้นี่คือคำอธิษฐานของพระพุทธเจ้าคือความตั้งใจเด็ดเดี่ยวที่แน่วแน่ลงไปในนั้นนะตายเป็นตายท่านไม่ได้บอกว่าขอให้เราบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าด้วยเถิดด้วยบุญกุศลที่เรามาเป็นมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติให้เรามานั่งแล้วขอให้เราบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าด้วยเถิดไม่มีท่านมีแต่ความตั้งใจมั่นเด็ดเดี่ยวที่จะทำการงานนั้นนี่คือคำอธิษฐานคำว่าอธิษฐานคือตั้งใจมั่นไม่ใช่อ้อนวอนขอมันต่างกันมากด้วยเจตนานะตั้งใจมั่นกับขอคนละเรื่องแต่เราเข้าใจไงอธิษฐานคืออ้อนวอนขอสาธุก่อนเลยอันดับแรกขึ้นต้นเลยสาธุแพทเทิร์นนี้ต้องมาสาธุนะเริ่มไล่เท้าความบุญในอดีตก่อนมันต้องเอาบุญในอดีตก่อนไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำมานะตั้งอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีนะขออุทิศนะคือรวมก่อนไงรวมทรัพย์สมบัติที่ตัวเองมีไงเอามันรวมแล้วก็เพื่อให้ก็คิดว่าอย่างนั้นนักเข้าขอเบิกบุญเอาแล้วเห็นดิหมดปัญญาหาแล้วกูจะเบิกบุญแล้วกูไม่รอใช้บุญในชาติหน้าแล้วกูขอเบิกก่อนฮะพอใจเพราะเราก็เคยเบิกเหมือนกันครูบาก็เคยเบิกเหมือนกันเบิกบุญ ฝากธนาคาร ได้เพราะว่าคิดว่าเหมือนฝากธนาคารไว้ไงบุญคนว่าเบิกบุญก่อนนะทำพิธีเบิกบุญก็มีนี่นะทำพิธีเบิกบุญเบิกทรัพย์โอ้ยกับกิเลสตัณหามันพาทำจริงไหมไปเบิกบุญลูกช้างขอเบิกบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาในอดีตชาติไม่รู้กี่ภพกี่ชาติระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีขอเบิกบุญนะเบิกมันในชาตินี้เพราะชาตินี้กูทุกข์เหลือเกินกูต้องการเงินมันเป็นกันนี่เชื่อไหมว่าเกือบทุกคนเป็นเชื่อไหมมันแต่นั่งอยู่นี่นะไม่ต้องขำหรอกเป็นเกือบทุกคนแม้แต่ตัวผู้พูดนี่ก็เป็นผู้พูดอยู่นี่ก็เป็นเหมือนกันไม่ต้องพูดไปไกลหรอกเราก็เคยเบิกบุญเหมือนกันเพราะมันจนปัญญาด้วยความอยากที่มันเต็มหัวอกหัวใจความโลภที่มันเต็มหัวอกใจแต่ว่าสิ่งที่มันอยากได้มากกว่าสิ่งที่มันมีไงสิ่งที่มันอยากได้มันมากกว่าสิ่งที่มันมีมันจึงต้องเบิก เบิกบุญทำวิธีเบิกทรัพย์อุ้ยตำราไหนเขาทำวิธีเบิกทรัพย์อาจารย์ไหนดังไปแล้วไปเบิกทรัพย์ก่อนเรียกทรัพย์กันมาครูบาก็ไม่เห็นมันจะมาสักอย่างที่มันมาได้ก็เพราะครูบาทำงานนี่แหละที่มันมาได้เพราะครูบาทำงานนั่นเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์มันก็มาจากน้ำพักน้ำแรงที่เราทำนี่มัน
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนใดจะมาบันดาลนะมันมีเหตุมีปัจจัยของมันทั้งหมดนะทุกอย่างเกิดจากเหตุใช่ไหมใครจะเชื่อก็เชื่อไปถึงนะเราเลิกเชื่อแล้วเราออกจากสิ่งเหล่านี้ได้นะใครจะเชื่อก็เชื่อไปนะเรื่องของใครของมันกรรมใครกรรมมัน ครูบาครับพอดีมันมีเข้าสอนว่าหลักสูตรความลับจักรวาลถ้าคิดสิ่งไหนซ้ำๆในสิ่งที่เราอยากได้แล้วมันจะได้สิ่งนั้นจริงมันเป็นไปได้ไหมครับครูบามันเป็นการตั้งโปรแกรมจิตตัวเองเหมือนความตั้งใจถ้าคิดอย่างเดียวมันไม่ได้นะมันต้องลงมือทำนะมันเหมือนการตั้งโปรแกรมตัวเองไว้ว่าฉันจะเอาสิ่งนี้ฉันจะเอาสิ่งนี้นะฉันต้องรวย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 เป็นหลักจิตวิทยาเท่านั้นไม่ต้องมาพูดถึงความลับจักรวาลหรอกนักจิตวิทยาเขาก็รู้เขายังไม่ได้รู้ความลับจักรวาลเลยเป็นความลับของจิตนี่แหละคือตั้งโปรแกรมตัวเองไว้หรือตั้งใจในกับสิ่งนี้แต่ถ้ามันตั้งโปรแกรมอย่างเดียวเหมือนคนเอากูจะทำนาให้ได้ข้าว100 กระสอบทั้งที่มีนาอยู่นี่กูต้องได้ข้าว100 กระสอบกูต้องได้ข้าว100 กระสอบแต่ไม่ยอมลงมือทำนาหมายถึงนั่งคิดอย่างเดียวเอาสิแม่พิสูจน์ไหมไอ้พวกที่ว่าอย่างนั้นมาพิสูจน์มามาพิสูจน์สินะถ้าจะคิดอย่างเดียวไม่ได้คิดและลงมือทำเยี่ยมนี่โลกเป็นอย่างนั้นไอ้ที่อะไรที่ว่าอย่างนั้นน่ะครูบาไม่รู้จักครูบาไม่เคยศึกษาครูบาไม่รู้จักนะไอ้อะไรจักรวาลนั้นแต่ด้วยอาการของจิตด้วยเจตนาของจิตมันเป็นอย่างนั้น1เราตั้งโปรแกรมคือตั้งเป้าหมายในสิ่งที่เราอยากได้นะถ้าเป็นพูดถึงเรื่องโลกนะไม่ได้พูดถึงธรรมะนะอันนี้พูดถึงเรื่องของโลกตั้งเป้าหมายในสิ่งที่เราอยากได้และมั่นคงในเป้าหมายนั้นนะและลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อนะมันจะเกิดกำลังใจขึ้นมากำลังใจที่มีมากย่อมทำอะไรสำเร็จเหมือนแขวนขุนแผนนั่นแหละเชื่อว่าตัวเองนี่มีขุนแผนจะทำให้จีบสาวติดเกิดกำลังใจขึ้นมาเกิดความมั่นใจขึ้นมาคำพูดคำจาก็พูดด้วยความมั่นอกมั่นใจพูดจาก็พูดไพเราะพูดแบบหยอกล้อผมว่าผู้ชายเกิน80น่าจะต้องใช้บริการมาเนี่ยไม่ต้องมานี่ พ่อไข่หลวงพ่อไข่นั่นแหละนะโยมพ่อไม่เดี๋ยวนี้เรียกโยมพ่อไม่ได้แล้วเป็นหลวงพ่อแล้วนะให้ขุนแผนเรามานะเราไม่แขวนพระองค์อื่นเลยเราแขวนแต่ขุนแผนเพราะเราอยากได้สาวอยากได้เมียผมมั่นใจมากนะมั่นใจมากเลยได้ขุนแผนไปแล้วเนี่ยบวกกับมีรถเท่ด้วยมีรถเท่อย่างเดียวไม่พอยังไม่มั่นใจแต่ถ้ามีขุนแผนเนี่ยโอ้โหเด็ดนะที่นี่ไปจีบใครมันก็สบายเขาเห็นรถเขาก็ติดแล้วไม่ต้องถึงขุนแผนหรอกขุนแผนซ่อนไว้ในคอมันไม่เห็นครูบามันไม่ใช่ความรักจักรวาลอะไรหรอกไอ้ตามโปรแกรมจิตอ่ะเพราะว่าโยมก็ตั้งมันต้องวันที่1วันที่16นานแล้วผ่านวันไม่เห็นมันเคยได้สักทีใช่ก็มันนั่งคิดเอาไว้โยมมันตั้งโปรแกรมจิตนานแล้วนะหลายใช่นี่ก็เหมือนกันนะไอ้พวกที่เขาว่าตั้งโปรแกรมความลับจักรวาลตั้งโปรแกรมจิตลองตั้งว่าขอให้ถูกหวยทั้งวันที่1และ16ดูซิมันจะถูกจริงไหมตั้งโปรแกรมดูซินะเคยได้เลยเดี๋ยวมันจะไปเบิกบุญอีกทีนี้จะไปเบิกบุญโอ้ยเราเคยเป็นมาหมดแล้วด้วยความไม่รู้เถือกเบิร์ดมันเป็นมาแล้วไงเราถึงขำตัวเองเรามานั่งขำตัวเองเราว่าเราฉลาดนักฉลาดนะทำไมเรามองไม่เห็นตัวนี้เลยครูบาอาจารย์คงนั่งขำเราเลยเมื่อก่อนนะจริงเพราะท่านรู้ไงท่านเป็นผู้รู้ไงท่านเห็นเราไปไงเนี่ยอย่างนี้หลวงปู่ครับไปหาหลวงปู่ครับวันนั้นผมถูกหวยเพราะอะไรเพราะผมไปดู
เบอร์รองเท้าหลวงปู่ผมเลยถูกหวยครูบาเนี่ยไปเช็ดเท้าเช็ดรองเท้าให้หลวงปู่ไงเราไปเช็ดรองเท้าแล้วก็ดูเบอร์มันเบอร์42เบอร์รองเท้าคู่นั้น42ก็เลยไปซื้อหวยดันออก42จริงๆนะก็เลยเอาเงินมาถวายหลวงปู่20,000 บาทเพราะครูบาที่จริงมันถูกไม่ถึง20,000หรอกแต่เราก็คุยโวหน่อยว่าเราถูกเยอะ ซื้อหมดเป็นหมื่นเหมือนกัน4243นะ41กันไว้ข้างบนข้างล่างแล้วสับก่อนไปสับกันมาลองดูสินะเกือบก็9ใส่9เข้าไปอีกนะเกือบเป็นเลข3ตัวก็สัตว์ไปหมดเป็นหมื่นเหมือนกันจะถูกก็ไม่ถึงหรอกก็คีโมใส่หลวงปู่หน่อยเอาเงินมาถวายหลวงปู่ว่ายังไงรู้ไหมบุญขี้เมาโอ้โหท่านพูดอย่าไปบ้าบุญก็บุญขี้เมารู้ไหมว่าตัวเองเมาท่านบอกแค่บุญขี้เมาครูบาอะไรวะบุญขี้เมาเราไม่รู้จักท่านไม่ยอมขยายความให้เราบุญขี้เมาเป็นยังไงก็ไม่ได้กินเหล้ากูจะเมาได้ยังไงบุญขี้เมานั้นว่ามันติดอยู่ในจิตในใจเรานะเราถึงมาเห็นวันนั้นกำลังลุ้นหวยงวดต่อมาลุ้นหวยเห็นตัวเองกำลังลุ้นหวยใจนี่ปั้นผ้าอยู่นี่ออกหรือยังวะหวยออกหรือยังเพราะซื้อหวยไว้แล้วซื้อเยอะกว่าเดิมด้วยนะคนที่เคยถูกหวยเนี่ยงวดต่อไปซื้อเยอะกว่าเดิมนี่คือความเป็นจริงนี่คือความเป็นจริงนะ ถ้าซื้อลอตเตอรี่เนี่ยก็ซื้อเยอะกว่าเดิมอีกนะนี่คือความเป็นจริงเพราะความโลภมันมากขึ้นมันอยากได้มากขึ้นครูบาปั้นผ้าอยู่หวยมันออกหรือยังวะเกี่ยวกดแต่โทรศัพท์ดูเราเห็นว่าโอ้โหรู้แล้วบุญขี้เมาเนี่ยมันเมาใจมันคล่องมันเมาอยู่กับเลขกับหวยนี่กับการลุ้นมันจะถูกไม่ถูกใจมันลุ้นมันไม่เคยมีสติเลยเราเห็นโอ้โหนี่หลวงปู่บอกบุญขี้เมาบุญขี้เมารู้แล้วนะบุญขี้เมาตั้งแต่วันนั้นมันเลิกเล่นหวยเลยเลิกเดี๋ยวหลวงปู่ด่านะถ้าหลวงปู่รู้หลวงปู่ก็ด่าอีกเลิกเลยเพราะเราเมาไงเราเมาอยู่กับความอยากได้อยากถูกไงแล้วซื้อหวานไปเหมือนหวานข้าวมึงเอ้ยวะ ครูบาแล้วถูกนี่เรายิ่งแบบเสริมความอันนี้เราไหมครับ โอ้ยถ้ามันถูกนะเชื่อไหมว่าบางคนนี่ถูกนี่ไอ้ที่ซื้อไปเท่าไหร่ไม่บอกบอกแต่ว่าตัวเองถูก ไม่พูดเรื่องตัวเองกลัวเขาว่าเราเสียเยอะกว่าได้ใช่ไหมอวดหน่อยอวดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยยิ่งถูกยิ่งโลภอยากได้แล้วซื้อเยอะกว่าเดิมเอาสิถ้าไม่ใช่ความจริงเอาสินะใครมันจะเถียงเคยซื้อ20 บาทมันฟาดไป200เคยซื้อ200ไปซื้อ 2,000นะมันเป็นความจริงความจริงเลยนี่ไม่เคยลดไม่มีกูก็ยืมเซ็นไว้ก่อนกล่าวว่าถูกค่อยหักกันถ้าเป็นหวยใต้ดินถูกไหมนะกล่าวว่าถูกแล้วค่อยหักกัน อะไรอย่างเงี้ยนี่แหละกิเลสมายากิเลสเห็นไหม ครูบาครับเวลาหมดขอคำถามสุดท้ายจากคุณจันโทครับขออนุญาตกราบเรียนถามผมเคยมีความสุขที่สุดจนมีความทุกข์สุขมากๆจนเป็นทุกข์หมายความว่าอย่างไรครับฮะเขาบอกว่าเขาเคยสุขมากจนเขาเป็นทุกข์สุขมากจนทุกข์หมายความว่าอย่างไรครับทำไมต้องมาถามหาความหมายด้วยสุขมากจนทุกข์คนที่ตกจากที่สูงมากเท่าไหร่ยิ่งเจ็บหนักเท่านั้นสิ่งที่จะทำลายเราได้มากที่สุดคือสิ่งที่เรารักที่สุดนั่นคือความสุขมากเอาลองลูกรักมากเนี่ยรักลูกมากนี่ลองลูกมันตายลงตรงนี้ดูสิคนเป็นแม่เป็นพ่อหัวใจไม่ขาดสลายเหรอก็เพราะรักลูกมากไงนี่แหละสุขมากจริงทุกข์มากมันเหวี่ยงมันเป็นกฎธรรมชาติแล้วยิ่งตกจากที่สูงเท่าไหร่นะ
ยิ่งเจ็บหนักอะไรที่รักน้อยๆห่วงน้อยๆทุกข์น้อย อะไรที่ห่วงมาก ทุกข์มากมันเป็นธรรมชาติเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่อยากทุกข์นะก็อย่าไปคล้องกับสิ่งใดอย่าไปรักกับสิ่งใดอย่าไปสำคัญว่าสิ่งนั้นเป็นของเรานะให้เห็นว่ามันเป็นของเราชั่วคราวเท่านั้นลูกเราก็เป็นลูกเราชั่วคราวนะไม่ใช่ลูกเราจริงๆนะเป็นลูกเราในชาตินี้แล้วก็รู้ชัดลงไปว่านะลูกเรานั้นก็ตายเป็นเหมือนกันเจ็บเป็นเหมือนกันนะมันเป็นธรรมชาติความจริงมันเป็นอย่างนั้นนะนี่แหละคำว่ารักมากก็ทุกข์มากนะถ้าอารมณ์มันเบี่ยงนะดีใจสุดขีดแล้วก็อยู่ดีก็ทุกข์ระทมสุดขีดแล้วว่ามันก็เป็นโรคที่เขาเรียกว่าอะไรโรคอะไรนะที่เขาเรียกโรคซึมเศร้าอ่ะนะโรคเหวี่ยงไบโพล่านะก็เป็นโรคไบโพล่าก็เกิดจากอาการของจิตนะที่มันไม่มีที่พึ่งไม่มีหลักเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจอย่างสุดขีดไม่มีสติเบรกไว้เลยนะนั่นแหละมันเป็นอาการของจิตเป็นโรคของจิตนะหมดเวลาแล้วเนาะ มันสุขมากก็ต้องทุกข์มาก ก็แน่นอนนะอะไรสุขน้อยๆก็ทุกข์น้อยๆสุขมากก็ทุกข์มาก มันเป็นอย่างนั้นมันแน่นอนมันเป็นของธรรมชาติอย่างนั้นเหมือนที่ครูบาบอกรักอะไรมากที่สุดก็จะทุกข์กับสิ่งนั้นนะวันนี้ก็เนาะไม่คิดเจนต่อเนาะครูบาก็จะลงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวทัวร์มาจอดรู้สึกว่าแย่แต่ละอยากให้เราเนี่ยยกแต่สำนักใหญ่ๆให้เราทั้งนั้นเลยนะแต่มันต้องมีพระแบบนี้บ้างใช่ครูบาไม่สอนให้คนหลงงมงายนะครูบาสอนให้คนเห็นความจริงคนที่มีวาสนาต่อเราย่อมฟังเราได้ส่วนคนที่ไม่มีวาสนาต่อเราก็แล้วแต่นะแล้วแต่ครูบาก็ทำหน้าที่ของครูบาใครจะรับฟังหรือไม่รับฟังก็แล้วแต่หน้าที่ครูบาจบลงแล้วนะเหมือนฝนที่มันตกลงมาหน้าที่ครูบาก็เหมือนน้ำฝนที่มันตกลงมาจากฟ้าส่วนหน้าที่ของต้นไม้จะดูดซึมเอานะต้นไหนอ่อนเป็นเบี้ยอ่อนๆจะโดนน้ำท่วมตายก็ได้รับไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะมันไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะเราไม่ได้คุยเฉพาะตัวบุคคลนี้เราคุยกันหลายคนนะจงคัดสรรเอาสิ่งที่ตัวเองอยากได้เท่านั้นไม่ใช่จะเอาทุกอย่างอะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวเองก็คัดสรรเอาซะสิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็โยนกลับขึ้นมานะอย่าเอาไปเฉพาะสิ่งที่ตัวเองเอาไปได้นะวันนี้ก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์แก่ผู้ได้ยินได้ฟังอยู่บ้างนะวันนี้ครูบาก็พอแล้วพอ